สวัสดีครับวันนี้ผมมีการ์ตูนแอนิเมชันมาให้ชมกันนะครับเป็นการเชื่อมบากล่อง V ทั้ง2ด้านนะครับงานบากล่อง V ทั้ง2ด้านเนี่ยจะเหมาะกับงานที่มีความหนามากๆนะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะเชื่อมทั้ง2ฝั่งและความสามารถในการหลอมละลายของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะหลอมถึงกันได้นะครับจำเป็นที่จะต้องบากล่อง V ทั้ง2ด้านนะครับเพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงของตัวเนื้อเชื่อมเข้าไปนะครับซึ่งงานบากล่อง V ทั้ง2ด้านเนี่ยเราสามารถเจาะแนวเชื่อมทิ้งได้นะครับความสามารถในการรับแรงก็จะยังแข็งแรงอยู่นะครับซึ่งก่อนจะไปชมนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์นะครับหรือว่าใครที่อยากสนับสนุนผมและทีมงานนะครับก็สามารถสนับสนุนได้นะครับตามเลขบัญชีด้านล่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ